สวัสดีครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับนกปลอดเพิ่มเติมอีก4ชนิดย่อยได้แก่นกปลอดสีน้ำตาลตาแดงนกปลอดคอลายนกปลอดหัวสีเขม่าและนกปลอดทองครับนกปลอดสีน้ำตาลตาแดงพบครั้งแรกที่ประเทศมาเลเซียการกระจายพันธุ์จากแผนที่จะเห็นได้ว่าภาคใต้ของประเทศไทยเป็นเหมือนสวรรค์ของนกปลอดชนิดนี้เพราะความหลากหลายของนกกลุ่มนี้ดูจะสูงสุดในป่าดิบแบบซุนดาซึ่งครอบคลุมเกาะส่วนใหญ่ของมาเลเซียและอินโดนีเซียสะท้อนให้เห็นว่าในอดีตภาคใต้ของไทยและหมู่เกาะเหล่านี้เคยมีป่าดิบผืนใหญ่เชื่อมติดต่อกันลักษณะทั่วไปเป็นนกขนาดเล็กขนาด19เซนติเมตรลักษณะคล้ายนกปลอดสีพรายใหญ่แต่มีขนาดเล็กกว่าขนบริเวณหูสีน้ำตาลไม่มีลายขีดขนปีกสีน้ำตาลมีแต้มสีไพรแตกต่างจากนกปลอดสีน้ำตาลตาขาวโดยตามีสีแดงคอหอยอกและขนที่โคนหางด้านล่างเป็นสีน้ำตาลแกมเหลืองโดยที่ตัวผู้ไม่เต็มวัยจะยังมีตาสีน้ำตาลอุปนิสัยและอาหารพบได้ตามป่าดงดิบชื้นชายป่ารุ่นตั้งแต่พื้นราบจนกระทั่งความสูง800 เมตรจากระดับน้ำทะเลอุปนิสัยไม่แตกต่างจากนกปลอดอื่นๆการผสมพันธุ์ในช่วงฤดูร้อนระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนรังเป็นรูปถ้วยอยู่ตามพุ่มไม้วางไข่ครั้งละ2 ฟองสถานภาพเป็นนกประจำถิ่นพบได้บ่อยทางภาคใต้ตั้งแต่คอคอดกระลงไปในทางกฎหมายจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับนกปลอดคอลายนกปลอดคอลายถูกพบครั้งแรกที่ประเทศมาเลเซียการกระจายพันธุ์พบได้ในจีนด้านตะวันตกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลักษณะทั่วไปเป็นนกขนาดเล็กขนาด19เซนติเมตรแตกต่างจากนกปลอดอื่นตรงที่มีลายขีดสีเหลืองกระจายบริเวณหน้าผากใบหน้าและลำคอลำตัวด้านบนสีเขียวแกมน้ำตาลท้องด้านหน้าสีขาวแกมสีเทาท้องด้านท้ายและโคนหางด้านล่างสีเหลืองอุปนิสัยและอาหารพบได้ตามป่าเบญจพรรณป่าดงดิบชื้นป่าดงดิบแล้งป่ารุ่นป่าโปร่งตั้งแต่พื้นราบจนกระทั่งความสูง900 เมตรจากระดับน้ำทะเลมักพบอยู่เป็นคู่หรือเป็นฝูงเล็กๆหากินบริเวณไม้พุ่มทั่วๆไปบางครั้งก็พบตามยอดไม้ที่ค่อนข้างสูงอาหารได้แก่ผลไม้ตัวหนอนและแมลงพฤติกรรมการกินอาหารไม่แตกต่างจากนกปลอดอื่น
การผสมพันธุ์ในช่วงฤดูร้อนถึงฤดูฝนส่วนใหญ่ทำรังตามพุ่มไม้กิ่งของต้นไม้ใหญ่หรือเถาวัลย์ซึ่งสูงจากพื้นดิน1 ถึง 4 เมตร 50 เซนติเมตรซึ่งคุณไกรรัตน์ได้ศึกษานกประหลอดคอรายในป่าดงดิบแล้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีเมื่อปี 2539 พบว่ารังเป็นรูปถ้วยขนาด 8-9 เซนติเมตรรังประกอบด้วยกิ่งไม้เล็กๆเส้นกลางของใบไม้และใบหญ้านำมาสานหรือขัดกันหยาบๆสามารถมองทะลุพื้นรังได้แล้วเชื่อมด้วยวัสดุให้ติดกันด้วยใยแมงมุมโดยเฉพาะบริเวณขอบรังจากนั้นรองรังด้วยรากไม้หรือเถาวัลย์ที่ละเอียดรังมีไข่2 ฟองไข่สีครีมมีลายสีแดงและสีเทาขนาดของไข่โดยเฉลี่ย 10x15 มิลลิเมตรทั้ง2 เพศช่วยกันทำรังฟักไข่และเลี้ยงดูลูกอ่อนเริ่มตั้งแต่วางไข่ฟองแรกใช้ระยะเวลาฟักไข่ 13-14 วันลูกนกอายุ 12-13 วันจะบินได้และทิ้งรังไปสถานภาพเป็นนกประจำถิ่นพบได้บ่อยทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันตกและทางภาคใต้ตอนล่างในทางกฎหมายจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเช่นกันครับนกประหลอดหัวสีเขม่าการกระจายพันธุ์ของนกประหลอดหัวสีเขม่าเป็นนกประจำถิ่นที่จัดอยู่ในประเภทสัตว์ป่าคุ้มครองพบเห็นได้ง่ายในทุกภาคของประเทศไทยยกเว้นทางภาคใต้ลักษณะเฉพาะเป็นนกขนาดเล็กประมาณ20 เซนติเมตรบริเวณหัวมีสีดำและมีหงอนขนเล็กน้อยไม่ยาวมากนักด้านบนลำตัวสีน้ำตาลมีลายพาดสีออกขาวบริเวณขนโคนหางด้านบนด้านล่างลำตัวและปลายขนหางสีขาวแก้มเทาขนบริเวณหูสีขาวแก้มเทาขนโคนหางด้านล่างสีแดงแต่บางตัวเป็นสีเหลืองพบตามป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่ารุ่นทุ่งโล่งสวนผลไม้และที่กสิกรรมต่างๆหากินตามต้นไม้และพื้นดินการผสมพันธุ์ในช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนายนทำรังเป็นรูปถ้วยด้วยกิ่งไม้โดยใช้กิ่งไม้เล็กๆและใบไม้ขัดสานเข้าด้วยกันเป็นรูปถ้วยไข่สีขาวแก้มชมพูมีลวดลายต่างๆสีน้ำตาลแก้มม่วงแต่ในแต่ละรังมีไข่ 2-3 ฟองใช้เวลาฟัก14 วันอาหารได้แก่เมล็ดผลไม้ แมลงและตัวหนอนต่างๆนกประหลอดทองพบครั้งแรกที่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซียการกระจายพันธุ์พบได้ในอินเดียบังคลาเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หมู่เกาะอันดามันหมู่เกาะสุนดาใหญ่และเกาะปาละวันลักษณะทั่วไปเป็นนกขนาดเล็กขนาด18 เซนติเมตรหัวและคอหอยสีดำหัวไม่มีหงอนขนตาสีฟ้าลำตัว
ด้านบนสีเขียวแก้มทองปลายหางสีเหลืองก่อนถึงปลายหางมีแถบสีดำลำตัวด้านล่างสีเหลืองแต่บางตัวซึ่งค่อนข้างหายากมีลำตัวด้านล่างสีเทาอุปนิสัยและอาหารพบตามป่าเบญจพรรณป่าดงดิบป่าดงดิบแล้งชายป่าและป่ารุ่นตั้งแต่พื้นราบจนกระทั่งถึงความสูง 1,600 เมตรจากระดับน้ำทะเลพบอยู่เป็นคู่หรือเป็นฝูงอาศัยหากินบนต้นไม้ใหญ่ไม้พุ่มและไม้พื้นล่างอาหารได้แก่ผลไม้เปลือกอ่อนเช่นไทรว่าตะขบผลไม้เถาบางชนิดเป็นต้นการผสมพันธุ์ในช่วงฤดูร้อนถึงฤดูฝนระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมรังเป็นรูปถ้วยประกอบด้วยกิ่งไม้ใบไม้ต้นหญ้ารองรังด้วยใบไม้และใบหญ้าอีกชั้นหนึ่งรังอยู่ตามง่ามไม้ในระดับไม่สูงนักประมาณ 1-3 เมตรรังมีไข่ 2-3 ฟองไข่สีชมพูอ่อนมีลายแต้มสีม่วงและลายขีดสีน้ำตาลแก้มแดงรอบไข่ด้านป้านขนาดของไข่โดยเฉลี่ย 15x21 มิลลิเมตรใช้เวลาฟักไข่ประมาณ 14 วันตัวผู้และตัวเมียจะช่วยกันทำรังฟักไข่และเลี้ยงดูลูกนกอายุ 14-15 วันจะเริ่มบินได้และทิ้งรังไปสถานภาพเป็นนกประจำถิ่นมีปริมาณปานกลางพบได้ทั่วทุกภาคในด้านกฎหมายจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับ